ชั่น YOU เขาออกคูชั่นมาใหม่แล้วนะทุกคนและเป็นคอนเซปต์คอลทัชที่อ่อนโยนแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวแพ็กเกจมีความมินิมอลเกาใจสุดๆสาย YOU อย่างเราจะพลาดได้ไงล่ะงานนี้ส่วนสีที่จะใช้ในวันนี้ก็คือ M402 บอกได้เลยว่าทัชสัมผัสแรกที่โดนมันหน้าคือว้าวมากๆตอบโจทย์สุดๆน้องปกปิดเกินเบอร์มากทุกคนแล้วสูตรนี้ก็คือใส่สารสกัดบำรุงผิวมาจุกมากด้วย3คอนเซปต์นี้ปกปิดไร้ที่ติบางเบาสบายผิวคุมมันติดทนยาวนานและอ่อนโยนต่อผิวแพ้ง่ายใช้ได้ฟินิชลุคก็จะได้งานผิวสวยฉ่ำแบบนี้เลยทุกคนเหมือนดื่มน้ำวันละ8 ลิตรเลยใครสนใจ8 ลิงก์ไว้ให้ที่ตะกร้ามุมซ้ายมือแล้วนะคะ